อย่าเทแป้งลงในกระดาษนี้นะให้เพื่อนส่งตัวกัน คนสุดท้ายจะเอาไปใส่ในกระมังด้านหลังใครเทนะคะจะโดนตัดนะคะฝั่งนี้ได้ไปคนแรกเลยค่ะเดี๋ยวเราเราจะไม่เร็ว